านกับน้าต้อมน้าต้นบอกคอยดูนะเก็บพายเรือจริงจบละปลายายพายเรือเสียงไหนดีพอยังไงดงปลาน้อยน้อยไปไหนกันน่ะไปไหนคะสวัสดีครับน้าตั้มนะคะน้าตั้มมาจากไหนจากระยองครับผม เดินทางมาตั้งแต่วันไหนคะเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานครับมาเช็คใหม่เป็นไงบ้างคะแอลครับตอบได้เต็มปากเต็มคำแต่ไม่ใช่หมายนี้ครับไม่ใช่หมายนี้หมายนี้ต้องรอดูอีกทีตอนเย็นครับผมมีน้ำมันกับเหรียญ10ได้เหรียญบาทพุทธมาเป็นรางวัลครับปลาเล็กปลารวมปลาใหญ่3 รางวัล3 รางวัลนะคะวันนี้อันนี้ของน้าต้อมค่ะน้าต้อมก็3 รางวัลเหมือนกันเป็นกิฟต์ครับกิฟต์ของแนมโอเคค่ะแล้ววันนี้นะคะน้าทูนก็ได้ทำขนมจีนน้ำยาป่าครับโอ้โหน่ารักมากโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะจะมีมาสำหรับคนแห้วใช่ไหมคะอยากให้เลือกเลยครับคนแห้วรางวัลปลอบใจ10 รางวัลแต่ไม่ใช่ไปนอนหลบอยู่ตรงต้นไม้แล้วก็มาเอารางวัลนะครับคือกติกานะครับต้องยังไงคะต้องโดดน้ำก่อนใช่โดดน้ำเน้นท่าสวยโดดเร็วด้วยครับโอ้โหแล้วก็มาเลือกได้เลยใช่ไหมไหนขอดูเหยื่อหน่อยค่ะนี่นะคะลิมิเต็ดทั้งนั้นเลยครับทั้งนั้นเลยนะคะเลือกเอาได้หมดเลยในนี้เฉพาะนางกายนะครับกี่รางวัลคะวันนี้10 รางวัลครับโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะนี่สำหรับรางวัลปลาใหญ่นะครับเป็นอะไรคะน้าทายมีถุงมือมีผ้าบัฟแล้วก็กล่องใส่อุปกรณ์ครับอันนี้ของเล็กน้อยครับสำหรับผมเล็กน้อยขอบคุณนะคะสำหรับปลาใหญ่ครับปลาใหญ่ต้องใหญ่ที่สุดปลาใหญ่ที่สุดเป็นกบกระโดดครับผมงานไม้รากไม้พยุงครับ2 ตัวรากก็แกนขี้เหล็ก2 ตัวครับผมค่ะวันนี้น้าน้อยเอามาให้เป็นรางวัลนะคะมีทั้งหมดกี่รางวัลนะ4 รางวัลครับวิดีโอค่ะระบองเป็นไงคะนอนน้อยลงมา50%ติดอ่างเลยผมไป100แล้วเหลือ50แล้วตอนนี้สวัสดีครับกระดุนมาได้ครับสีสันแห่งฟ้าบันเทคุณผมน่ารักมากนะฮะนี่นะคะระเบิดได้ชะโดปลาใหญ่สบายใจแล้วนะคะสบายใจแล้วเดี๋ยวผมหานอนตามต้นไม้แล้วแล้วเขารีบเก็บแล้วเราจะยืนโปร่งใสหน่อยแก้วนะครับท่านหลอกเนี่ยเดี๋ยววันเกิดน้าบอลนะซื้อยาเป็นของขวัญให้ยาถ่ายพยาธิยาอันนี้ของน้าต้อมนะครับน้าต้อมอะไรคะน้าต้อมน้ำสับปะรดบอกวิธีกินด้วยนะทายกินเนื้อแล้วเอาน้ำทิ้งใช่ครับกินเนื้อก่อนอย่าน้ำทิ้งนะอย่ากินน้ำว่าห้ามกินน้ำครับให้กินเนื้อแล้วโยนน้ำทิ้งต้องค่ะชามแรกอร่อยไหมคะกินชามเดียวนะแต่หลายรอบสุดยอดครับเป็นไงบ้างครับน้าโดอี้อร่อยมากครับอร่อยมากอันนี้เหมือนลูกคอกหลงฝูงครับอันนี้ใครนี่ฟูกระโดนะแม่เป้งมันครับแม่เป้งมัน
ประทัดไม้อะไรวะเนี่ย อันนี้นัตเตี้ยครับนัตเตี้ยชูกับนี้หน่อยตึ้ง รัดไปเลย ไม่มีหายไม่ได้นะครับนอกจากสายเลนเท่านั้น เป็นไงนะโอ้โหอร่อย โอ้โห ดูฟินโอ้โหโอ้ยอ่ะ ขาดใครบ้างเนี่ย นี่นะแม็กนะแม็กเนี่ยวันนี้เอากระเป๋ามาให้ 20 กว่าใบน่ารักมากครับ ไม่ได้ถ่ายรูปนะถ่ายวิดีโอโอเคครับน้ำแม็กไปบ่ายต้องนายไอ้หยอก เพลงในฝันสายบาเลสายบาเลสายบาเลสายนี้เราบาเลสันดานการเป็นนักล่าโอภาลีราสร้างสรรค์มือหนึ่งสัมบันสีผู้กันอีกมือนั้นสะบัดคันต่อเดิน เดี๋ยวกระซิบก่อนกระซิบก่อน เดินทางมาไกลด้วยใจ นี่คือการนำโทษของแอดมินนะครับ แอดมิน2 คนไปก่อนครับ เดี๋ยวกดดันแอดมินอีกคนครับ 3 ครับอีก 3 ครับอีก 3 อีก 3 ไม่ซ้ำเติมเต็มเติมหัวใจสายบาเลสายบาเลปาตะนูนอะไรเนี่ยตายสายบาเลสายบาเลเล่นพวกเวียดนามเนี่ยปลาโดนตีเลยยังไงวะก็เย็นดีเถอะวะเลิกกันนี่อันนี้อะไรนี่มีตะบูอ่ะใหม่บ่คุณจงปลาน้อยน้อยผมคอยล่าหาฟันในลำแข้งในวันขอให้ฉันนั้นสองมือน้อยน้อยคอยแต่งสีสันแห่งสายบันเลง ลึก ฝากฟังไว้กับเสียงเพลงบรรเลงเพลงในฝันสายบาเลสายบาเลสายบาเลสายนี้เราบาเล สันดานการเป็นนักล่าโอภาลีราสร้างสรรค์มือหนึ่งสัมบันสีผู้กันอีกมือนั้นสะบัดคันต่อเดิน ยังกินเล เดิ ย นทางมาไกลด้วยใจรักนานาที่รักคอยส่งเสริมมีเรือเพื่อแผ่ไม่ซ้ำเติมเต็มเติมหัวใจสายบาเลสายบาเลสายบาเลสายนี้เราบาเลสายบาเล คุณจงปลาน้อยน้อยคุณคอยล่าหาฟันในลำแข้งใน
ยังอันนั้นเนี่ย อยู่ใกล้ๆครับ สันดานการเป็นนักล่าโบกพาลีลาสร้างสรรค์มือหนึ่งสำบันสีผู้กัน อีกมือนั้นสะบัดคัน